Learn English with Songs by พัชรี on podcast เริ่มต้นด้วยเพลงเหมือนเดิมนะคะเพลงมูฟังขอมาโอ้ยขอบคุณมากๆเพราะว่าโดนมากชอบมานานแล้วใช่ค่ะเพราะว่าสมัยโน้นก็สโลว์ซกไปนะคะเพลงนานมากก็ไม่ใช่ยาเป็นเพลงที่เพราะนะคะแล้วก็วงนี้เนี่ยเขาก็อยู่มานานแล้วเนาะตั้งแต่ปี1989ในยุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคเกือบจะวัยรุ่นเกือบจะวัยรุ่นเกือบจะวัยรุ่นยังไม่วัยรุ่นซะทีเดียวเกือบจะนะคะยังไม่อายุเยอะขนาดนั้น They're known as Firehouse and they're still around. They are from Charlotte in North Carolina. That's in America. เขาจะร้องเพลงจอนรานะคะประเภทเพลงแนว hard rock heavy metal กับ glam metal glam metal มันคืออะไร glam นี่มาจาก glamorous หรือเปล่าที่แบบหรูหราอลังการอย่างเงี้ย glamorous so they sing songs that's in the genre of glam metal and they're four in a group although there are other members in the past ทั้งหมดเนี่ยนะคะมี4นะมี CJ Snare Bill Leverty Michael Foster Alan McKenzie อดีตสมาชิก Perry Richardson Bruce Weibel Dario Cesas โอเคอ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเพลงที่เขาแบบว่าเกิดนะก็จะเป็น When I Look Into Your Eyes อันนี้ก็เป็นเพลงที่เพราะมากเพลงนี้นั่นแหละ Love of a Lifetime I Live My Life for You Don't Treat Me Bad Reach for the Sky นะคะแล้วเขาเนี่ยโด่งดังมากเลยในเอเชียโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นที่ประเทศไทยอินเดียมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสิงคโปร์Okay, and in Europe and in South America, they were also quite popular. So not too big in America, but very big. So my nun ก็อาศัยอยู่ที่มาเลเซียไงเป็นเด็กมาเลย์นะคะอยู่5ปีเพราะฉะนั้นก็เลยรู้จักกับวงนี้ดีมากเลยแต่คนไทยก็น่าจะรู้จักเนาะใช่ๆ Okay, so we are going to talk about the song Love of a Lifetime. เป็นรักคือในชีวิตเราเนี่ยนะคะ1ชั่วชีวิตเนี่ยมันก็อยากพบรักรักนิรันดร์รักที่แบบว่ารักสูงสุดในชีวิตใช่ไหมคะนี่ไม่ได้พูดถึงพ่อแม่นะใช่ไหม so this is a song love of a lifetime and where are the lyrics I put the lyrics here and it's gone oh no okay lyrics of the song here we go เนื้อเพลงหายตื่นเต้นมากคือจริงๆแล้วมีอะไรที่จะเล่าเยอะแยะเลยนะคะเกี่ยวกับที่ญี่ปุ่นเนาะซึ่งเดี๋ยวไว้ค่อยชัดแล้วค่อยแชร์กันต่อแล้วกันนะตอนนี้มา Love of a Lifetime ก่อนเขาก็เป็นวงที่แบบนึกถึงจอห์นบอนโจวีในยุคนู้นอ่ะคือเป็นหนุ่มผมยาวหยิกหยิกหน่อยอะไรประมาณนั้นแต่หน้าตาก็จะแบบเข้มๆก็หน้าตาดีเนาะแต่ว่าไม่ใช่สเปคนะหนุ่มผมยาวอะไรอย่างเงี้ยเกงยีนรัดหน่อยนะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าผอมๆแห้งๆนะจะแบบออกล่ำๆนิดนึงหุ่นแบบว่านักกล้ามนักกีฬาเผลอๆนะร้องเพลงบนเวทีเสร็จแล้วก็กระชากเปิดเสื้อแล้วก็กระโดดเข้าไอ้นี่ไปมวยปล้ำต่อหุ่นได้ได้ใช่ไหมโอเค I guess the time is right for us to say ฉันคิดว่านะมันได้เวลาแล้วล่ะที่เราสองคนจะพูดว่าจะบอกว่าWe'd take our time and live our lives together day by day. ก็คือจะค่อยๆใช้เวลาไป แล้วก็ค่อยๆใช้ชีวิตไปทุกๆวันนะคะ One day at a time together. We take it together day by day, one at a time. We'll make a wish and send it on a prayer. ก็คือจะอธิษฐานนะคะจะอธิษฐานแล้วก็ส่งการอธิษฐานนี้ก็คืออวยพรให้ทุกอย่างมันออกมาด้วยดีนะคะ We know our dreams can all come true แล้วก็เชื่อในความฝันเชื่อในการอธิษฐานพวกนี้เนาะว่าอธิษฐานไปแล้วมันก็จะเป็นจริงเนาะSo dreams can all come true with love that we can share ก็คือความรักที่เรามีให้กันและกันนะคะมันก็จะทำให้เราคิดบวกเนาะแล้วก็ทำให้ความฝันเนี่ยเป็นจริงได้ With you I never wonder ฉันอยู่กับคุณนะ I never wonder wonder ก็คือการสงสัย W O N D E R ต่างกันนะกับ W A
Under เราก็เคยพูดแล้วนะหลายรอบเหมือนกันนะสองคำนี้พูดจนน่าจะจำได้แล้วล่ะ To wonder คือสงสัย W-O-N-D-E-R กับ To wonder สะกดต่างกันแต่ออกเสียงเหมือนกันเดียเลย W-A-N-D-E-R To wonder อย่างนั้นนี่คือเดินโดดเตร่เดินไปเรื่อยเปื่อยเดินไปโดยที่แบบว่าไม่มีจุดหมายจุดปลายทางจุดหมายอะไรสักอย่างก็คือเดินเข้าป่าไปสำรวจอย่างเช่นเดินรอบๆชิบุย่า I wandered around Shibuya looking for a nice place to eat that is also cheap ก็เดินไปรอบๆเดินโดดเตร่ไปรอบๆชิบุย่านะคะหาสถานที่กินข้าวที่ราคาจะไม่สูงสักเท่าไหร่ปรากฏไปกิน MK ไปกิน MK ถึงที่นู่นเขาเพิ่งเปิดไงคะชั้น2ที่ชิบุย่ารสชาติเหมือนไหมไอ้พวกที่ใส่เข้าไปในหม้อไม่ค่อยเหมือนแต่ว่าน้ำจิ้มอ่ะเหมือนเดียน้ำจิ้มจะสูตรเดียวกันใช่ก็คืออันนั้นอ่ะเขาก็เอาไปได้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้เรื่องของสดของอะไรเนี้ยเขาก็คือคงทำในที่มันใช่ใช่ใช่ซึ่งบ้านเราก็ดีกว่าดีกว่ายกเว้นถ้าชอบเนื้อถ้าชอบหมูนะคะก็ตรงนู้นเขาก็เนาะเขาก็จะมี specialty ของเขาไปสิ่งที่เขาถนัด With you I never wonder will you be there for me จะไม่เคยสงสัยเลยนะกับคำถามนี้ว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นไหมสำหรับผมถ้าผมต้องการการช่วยเหลือหรือว่ามีไหลให้ศพอะไรประมาณนี้ So I never wonder ก็คือรู้อยู่แล้วว่าคุณก็จะอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลานั่นแหละ With you I never wonder you're the right one for me คือไม่เคยสงสัยเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่สำหรับฉันหรือเปล่าก็คือรู้อยู่กับใจแล้วว่าคุณนั่นแหละใช่จริงๆ I finally found the love of a lifetime ก็คือรู้แล้วแหละว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ฉันสามารถรักได้เป็นความรักเดียวในชั่วชีวิตนี้ That's it. So this is that love of a lifetime. A love to last my whole life through. ชัดเจนมากขึ้นนะคะว่าเป็นความรักที่อยู่ยาวอยู่คงกระพันความรักที่อยู่ชั่วนิรันดร์ในชีวิตนี้ A love to last my whole life through. I finally found the loveOf a lifetime, forever in my heart, อยู่ในหัวใจผมตลอดไป I finally found the love of a lifetime. With every kiss, our love is like brand new. Oh, okay. ก็คือจุ่มพิษทุกครั้งเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่ารักใหม่ก็คือพูดง่ายๆไม่เคยมีการเบื่อเลยก็คือช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะแบบใช่เธอเป็นแบบรักนิรันดร์ฉันอยู่กับทุนอยากจะอยู่กับคุณตลอดชีวิตของฉันนี้นู่นนี่นี่นั่นแต่อยู่กันไปเรื่อยๆมันเริ่มเกิดความเคยชินเกิดความเบื่อแบบว่าชินชาไปอะนะคะลักษณะอย่างนั้นไปแล้วก็อยากจะจูบไหมมันเฉยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้ก็คือทุกครั้งที่คิสกันเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่าเหมือนกลับไปช่วงแรกๆที่คบกัน It's like a brand new love okay and every star up in the sky was made for you and me or made for me and you ความรักที่มีให้กันและกันเนี่ยนะคะมันก็เหมือนแบบดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้านะคะดวงดาวที่อยู่นู่นแหละถูกสร้างมาสำหรับเราสองคนโลกนี้มีเพราะเราสองคน Still we both know that the road is long แต่ขณะเดียวกันเราก็รู้นะว่าหนทางชีวิตรักนี้เนี่ยถนนนี้มันยาวนานเนาะWe know that we will be together because our love is strong. หนทางมันจะยาวนานแค่ไหนเรารู้ว่าเราจะอยู่เคียงข้างกันเพราะความรักของเรามันช่างสตรองเข้มแข็งมันจะแปลตรงตัวมันก็ไม่ได้นะ Our love is strong ก็คือรักเราเนี่ยมันเข้มข้นมันลึกซึ้งมันรักแรงรักแรงI finally found the love of a lifetime, a love to last my whole life through. There you go. And then they sing it again and again and again. I finally found the love of a lifetime forever in my heart. Blah, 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 blah. I like that song. Thank you. ก็ในยุคนู้นเนี่ยนะคะเพลงเนี่ยเวลาแต่งมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอกใช่นะคะมันก็จะวกวนไปวนมานะไม่เหมือนยุคปัจจุบันนี้โยโย่ไอ้เจอเราก็จะเป็นนางแบบ Taylor Swift ที่เล่าเรื่องชีวิตไปยาวเหยียดในนวนิยายเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนวนิยายในบทเพลงนะคะเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยหรอกเนาะแต่ว่าฟังได้เพราะว่า
สบายสบายแล้วก็ติดหูแล้วก็ร้องง่ายร้องง่ายนะคะเนื้อเพลงมันไม่เยอะใช่ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการ request กันเข้ามากับเพลงนี้ Firehouse เพลง Love of a Lifetime โดยวง Firehouse ว่าไปแล้วอยากฟังอีกรอบเลยอ่ะเป็นเพลงที่แบบว่าไม่ได้ยินมานานมากแล้วดีใจมากเลยตอนที่ส่งมาบอกว่าโอเคเป็น request นี้นะเย้ Happy to translate itThank you so very much indeed. They are still around. Their latest album is called Full Circle. Album ใหม่ล่าสุดของเขาก็ไม่ใหม่แล้วนะก็ออกมาตั้งแต่ปี2011นะคะ Full Circle ซึ่งเขาก็ไป cover เพลงที่มีชื่อเสียงเก่าๆของเขาด้วยเนาะ mm. ใครสนใจก็ลองหาดูหรือว่า Google YouTube อะไรก็ว่าไปละค่ะ All right. LoveOf a Lifetime by that band Firehouse เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ขอมาได้ค่ะแล้วก็เพลงขอมาเราก็ดีใจเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องนึกเองถ้าเรานึกเองแล้วจะเป็นเพลงใหม่ค่ะเราเลยเพลงเก่าไม่ได้จะตื้อๆๆเกินไปนะเดี๋ยวจะมาแรปอยู่ใช่แต่ว่าวันนี้ไปแล้วค่ะพี่เอค่ะสวัสดีนะสวัสดีค่ะ Learn English with Songs by Pachari on Podcast